พอฝั่งโน้นติดฝั่งนี้ก็จะไม่ติดเอาหนึ่งสองสามเอาเรียบตัวติดแล้วนะมาดูกันไปเสร็จครับเรียบร้อย เป็นอันว่า